เอานางตามบนนางระบบในที่หลบไฟของทานขอให้บรรดาใส่ทุกใส่คนอื่นได้อาปากกิน just avoided the train ขนมเครื่องดื่มใส่กรอกบอ慢一点啊。ไม่ได้เย็บเสร็จแล้วเป็นผ้าฝ้ายพวกนี้นะเห็นไหมปีนี้ก็เป็นแค่ What is this? ผมก็ไม่ทำ오케이. 아, 이것 때문에 그러네.
ไปใช่เราแล้วมันlại rồi lại 백만 개, 백만 개. 하면은 여기 24일 날
The lighting is a bit strong. Dak? 차시. すごい美味しそうだね。これ
เอาก็มีอันพระเดือมพงศลีเด็กหนักเลยเนาะ
それ以降それかこれかうんうん。こ
ยังไปอยู่ที่ไหนมาอีลาบ้านอยู่